มีความศรัทธาไม่หวั่นไหวพวกเราจะไม่มีวันพ่ายแพ้อาจารย์จูนิซาบุโรมาคิงุจิประธานผู้ก่อตั้งสมาคมโซคาขีดเส้นข้อความธรรมนิพนธ์ในเล่มของท่านชี้ให้เห็นว่าท่านศึกษาข้อความนี้อย่างลึกซึ้งอาตมาเพียงผู้เดียวที่อ่านพระสูตรนี้ด้วยชีวิตพระนิชิเรนไดโชนินประกาศอย่างแน่วแน่ว่าท่านเท่านั้นที่ประสบการณ์บีทาตามที่พยากรณ์อยู่ในสัตธรรมปุณณลิกสูตรพระนิชิเรนไดโชนินส่งจดหมายฉบับนี้ถึงท่านนันโจเฮียวเอะชิจิโร่บิดาของท่านนันโจโทคิมิจึลูกศิษย์วัยเยาว์และรุ่นพี่ของสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่ชายในปัจจุบันในจดหมายท่านส่งเสริมกำลังใจจากใจแก่ท่านเฮียวเอะชิจิโร่ซึ่งเผชิญสถานการณ์ที่อาจทำให้ความศรัทธาของเขาหวั่นไหวโดยกำชับให้ปฏิบัติตามตัวอย่างของท่านเดิมทีท่านเฮียวเอะชิจิโร่เป็นผู้นับถือคำสอนสุขาวดีแต่เชื่อกันว่าหันมาศรัทธาคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนินขณะมาอยู่ที่เมืองคามาคุระระหว่างการเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ราชการแม้ท่านเฮียวเอะชิจิโร่ปฏิบัติศรัทธาอย่างจริงจังแต่เกิดล้มป่วยหนักทำให้ญาติบางคนกดดันเขาให้หันกลับไปปฏิบัติคำสอนสุขาวดีดังนั้นธรรมนิพนธ์เรื่องการส่งเสริมกำลังใจคนป่วยพระนิชิเรนไดโชนินจึงกำชับท่านเฮียวเอะชิจิโร่ให้ยึดมั่นคำสอนที่ถูกต้องโดยเน้นความสำคัญของการไม่ถูกปัจจัยชั่วชักนำให้หลงทางและกำชับว่าขณะนี้เป็นเวลาที่จะปลุกเร้าความศรัทธาที่เข้มแข็งความศรัทธาต่อธรรมมหัศจรรย์ช่วยให้เราเปลี่ยนความเจ็บป่วยหรือสถานการณ์ที่ยากลำบากไปในทางที่ดีโดยเปลี่ยนพิษเป็นยาตราบเท่าที่ทำรงความศรัทธาไม่หวั่นไหวพวกเราจะไม่มีวันพ่ายแพ้ในชีวิตในจดหมายฉบับนี้พระนิชิเรนไดโชนินอธิบายอย่างถี่ถ้วนว่าหลักการเผยแผ่ธรรม5ประการอันเป็นพื้นฐานทางด้านหลักธรรมเพื่อยืนยันว่าสัตธรรมปุณณลิกสูตรคือคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่นำประชาชนทั้งหมดของสมัยธรรมปลายสู่การบรรลุพุทธภาวะได้โดยทั่วไปแล้วผู้ชายมักให้ความสำคัญเรื่องตรรกะและเหตุผลท่านเฮียวเอะชิจิโร่ย่อมต้องมีความตั้งใจใหม่ในการทุ่มเทศรัทธาต่อธรรมมหัศจรรย์จากการอธิบายที่ชัดเจนของพระนิชิเรนไดโชนินเรื่องหลักพุทธธรรมแต่บ่อยครั้งก็มีกรณีที่แม้ตรรกะจะมีเหตุผลแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงจิตใจของผู้คนเสมอไปหลังจากเล่าเรื่องที่ท่านรอดจากการบีทาธรรมที่โคมะจึบาระเมื่อเดือนก่อนหรือเดือนพฤศจิกายนคริสตศักราช1264พระนิชิเรนไดโชนินก็ยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีแต่ทำให้อาตมามีความศรัทธาในสัตธรรมปุณณลิกสูตรเข้มแข็งยิ่งขึ้นท่านใช้วิธีนี้สอนความสำคัญของการมีความกล้าหาญที่เร่าร้อนในความศรัทธาและแสดงข้อพิสูจน์ที่เป็นจริงของชัยชนะออกมาครั้งหนึ่งข้าพเจ้าถามอาจารย์โทดะว่าอะไรทำให้เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ท่านตอบโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยว่ามีความเชื่อมั่นในชีวิตและในทุกเรื่องของความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญอาจารย์โทดะเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ประสบการณ์ส่วนตัวของท่านเองที่เอาชนะปัญหาทางธุรกิจความตายของบุคคลในครอบครัวการป่วยหนักและถูกจำคุกเพราะความเชื่อท่านจึงประกาศได้อย่างเฉียบขาดว่าความเชื่อมั่นเป็นกุญแจสำคัญความเชื่อมั่นคือความตั้งใจที่ไม่หวั่นไหวคือความกล้าหาญความทรหดความหวังและความเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความศรัทธาต่อโง่ฮอนซนอย่างสมบูรณ์ผู้ที่ต่อสู้ท้าทายกับตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยความเชื่อมั่นเช่นตั้งใจแน่วแน่ที่จะมานะบากบั่นในการปฏิบัติพุทธธรรมตลอดชั่วชีวิตทุ่มเทเพื่อความก้าวหน้าในสถานที่ทำงานช่วยให้ทุกคนที่ตัวเองปฏิสัมพันธ์มีความสุขช่วยให้ชุมชนเจริญรุ่งเรืองก็คือบุคคลที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงเรื่องนี้สอดคล้องกับคติพจน์3ข้อของฝ่ายผู้ใหญ่ชายคือแสวงหาธรรมชั่วชีวิตมีชัยชนะในสถานที่ทำงานและอุทิศตนเพื่อท้องถิ่นข้าพเจ้านึกถึงบางเรื่อง
ที่อาจารย์โทดะกล่าวไว้ได้อย่างแจ่มชัดเมื่อธุรกิจของท่านอยู่ในภาวะวิกฤตว่าผมจะไม่เป็นไรแม้จะตกนรกทำไมเหรอเพราะผมก็จะแนะนำทำมหัศจรรย์แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นั่นและเปลี่ยนนรกให้เป็นดินแดนแห่งแสงสว่างและสันติความศรัทธาหมายถึงการมีความเชื่อมั่นแบบนั้นนี่คือความเชื่อมั่นอันไร้ขอบเขตของราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่พวกเราไม่อาจรู้ถึงเรื่องต่อสู้ท้าทายทั้งหมดที่ผู้อื่นกำลังเผชิญอยู่ในเวลาที่ยากลำบากนี้และการต่อสู้ที่เขากำลังประสบอยู่บางทีงานของเขาอาจจะมากสุดขีดหรือกำลังแบกรับความรับผิดชอบหนักเขาอาจกำลังเผชิญความยากลำบากที่ไม่อาจบรรยายได้สมัยที่ข้าพเจ้าสนับสนุนอาจารย์โทดะเกี่ยวกับปัญหาธุรกิจของท่านมีช่วงหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมและผู้คนที่ไม่รู้สถานการณ์จริงวิพากษ์วิจารณ์ข้าพเจ้าลับหลังแต่ก็เพราะมีธุระมากมายข้าพเจ้าจึงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ท้อถอยแม้แต่ก้าวเดียวการพยายามอย่างจริงจังในการหาเวลาลงมือกระทำและพบปะกับผู้คนก็คือการปฏิบัติพุทธธรรมทั้งนี้เพราะความตั้งใจแน่วแน่อันเป็นรากฐานของการกระทำเหล่านั้นนำไปสู่การปฏิวัติมนุษย์และเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตของเราและการภาคเพียรเช่นนั้นท่ามกลางตารางงานที่แน่นขนาดเราจึงเข้าใจความยากลำบากของผู้อื่นและสร้างแรงบันดาลใจแก่เขาด้วยถ้อยคำส่งเสริมกำลังใจแม้ไม่กี่คำหรือการเยี่ยมเยียนครั้งเดียวการปฏิบัติพุทธธรรมเป็นสิทธิ์ของเราที่จะมีความสุขไม่ใช่หน้าที่หรือข้อผูกมัดแบบบังคับเราทำกิจกรรมได้อย่างดีที่สุดที่สามารถทำได้และด้วยวิธีนี้จึงอัดพลังชีวิตเข้าไปใหม่ได้อย่างเต็มที่โดยขึ้นอยู่กับท่าทีจิตใจหรือวิธีคิดของเราผลก็คือเราสามารถสั่งสมบุญกุศลที่ไม่อาจวัดได้ดังที่พระนิชิเลนไดโชนินอธิบายไว้ว่าการบำเพ็ญเพียร100 ปีในดินแดนสุขาวดีไม่อาจเทียบได้กับบุญกุศลที่ได้รับจากการบำเพ็ญเพียร1 วันในดินแดนสกปรกเมื่ออายุมากขึ้นความเจ็บป่วยหรือความแข็งแกร่งด้านร่างกายที่ถดถอยอาจทำให้เราคิดว่าเราได้ทำมากพอแล้วและถอยห่างออกไปแน่นอนว่าการพักผ่อนที่เพียงพอและไม่ฝืนตัวเองมากเกินไปมีความสำคัญแต่ต้องอย่ายอมให้เปลวไฟในชีวิตมอดดับเมื่อปล่อยให้ตัวเองเป็นเชิงรับสิ่งนี้ก่อให้เกิดความแคลงใจและความพะวงหน้าพะวงหลังหรือทำให้รู้สึกว่ากิจกรรมของสมาคมเป็นภาระที่หนักอึ้งด้วยเหตุนี้สิ่งสำคัญคือการมีท่าทีจิตใจเชิงรุกและภาคเพียรอย่างต่อเนื่องร่วมกับสมาคมและเพื่อนสมาชิกเพื่อให้การเผยแผ่ธรรมไพศาลและอุดมการณ์ของพระนิชิเลนไดโชนินเรื่องการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้องเพื่อให้ประเทศเกิดสันติสำเร็จเป็นจริงความทุ่มเทตลอดชีวิตโดยไม่หวั่นไหวคือลักษณะสำคัญของความศรัทธาที่แท้จริงอย่าประมาทหรือพอใจแล้วในความศรัทธาจงเอาชนะการทำงานของมารในชีวิตของตนโดยจำไว้ว่าอย่าได้ถูกกระทบกระเทือนหรือหวาดหวั่นจากอุปสรรค3มาร4และดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญไปไหนมาไหนโดยปราศจากความกลัวดุจราชสีห์ความสมหวังในชีวิตไม่ได้ตัดสินจากความคิดเห็นทั่วไปในสังคมหรือคนอื่นทั้งหมดอยู่ที่เราชัยชนะในชีวิตก็ไม่ได้ตัดสินกันที่การเดินทางผ่านไปครึ่งทางเช่นกันหัวใจสำคัญของความศรัทธาเพื่อการบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ก็คือเรามั่นใจได้ถึงชัยชนะในตอนสุดท้ายไม่ว่าตลอดทางที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรความทุกข์ความเศร้าทั้งหมดที่ประสบจะเปลี่ยนเป็นความทรงจำทองคำที่เติมชีวิตของเราให้เต็มไปด้วยความปิติยินดีและความขอบคุณนี่คือพลังบุญกุศลมหาศาลของธรรมมหัศจรรย์ข้อความที่กำลังศึกษาอยู่นี้พระนิเชนไดโชนินบอกท่านนันโจเฮียวเอะชิจิโร่จากมุมมองของชีวิตนิรันดร์ว่าเมื่อเขาพบพญายมหลังจากเสียชีวิตให้ประกาศต่อพญายมว่าเป็นลูกศิษย์ของสงฆ์นิชิเลน
ซึ่งเป็นการรับรองกับท่านเฮียวเอะชิจิโร่ว่าหากทำรงความศรัทธาแน่วแน่จนถึงที่สุดก็ไม่มีอะไรต้องกลัวการส่งเสริมกำลังใจที่จริงใจนี้จากพระนิชิเรนไดโชนินช่วยให้ท่านเฮียวเอะชิจิโร่ยึดมั่นความศรัทธาตลอดชั่วชีวิตต่อมาภายหลังพระนิชิเรนไดโชนินเขียนในจดหมายถึงท่านนันโจโทคิมิจึโดยยกย่องความศรัทธาของบิดาของเขาว่าบิดาได้ปิดฉากชีวิตในกรอบแห่งจิตใจของผู้ศรัทธาที่แท้จริงความหมายตามตัวอักษรคือมีสัมมาสติและจิตใจมั่นคงในวาระสุดท้ายทุกคนในครอบครัวของท่านนันโจจึงได้รับการห่อหุ้มด้วยบุญวาสนาและบุญกุศลที่ท่านเฮียวเอะชิจิโร่สั่งสมไว้จึงสามารถทำภาระหน้าที่ของตนได้อย่างสำเร็จตัวอย่างอันกล้าหาญของท่านเฮียวเอะชิจิโร่เสนอเป็นแบบอย่างสำหรับชีวิตที่มีชัยชนะของสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่ชายที่กำลังมานะบากบั่นด้วยความเชื่อมั่นทุกครั้งที่อ่านธรรมนิพนธ์เรื่องพฤติกรรมของผู้ปฏิบัติสัตธรรมปุณณลิกสูตรข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจในจิตใจอันสูงส่งและความตั้งใจอันแน่วแน่อันเร่าร้อนขณะที่ประกาศว่าจงมองดูชีวิตของผู้ปฏิบัติสัตธรรมปุณณลิกสูตรที่ทุ่มเทและลูกศิษย์ของอาตมาจงอย่ามีความกลัวใดๆเส้นทางแห่งอาจารย์กับศิษย์อันเป็นเสาหลักของพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินเป็นเส้นทางแห่งการเปลี่ยนสภาพการอันยากลำบากให้เป็นชัยชนะอันรุ่งโรจน์ขณะที่พวกเราบุกปั่นไปข้างหน้าด้วยความทุ่มเทที่ไม่หวั่นไหวพระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าจงประกาศตนว่าเป็นลูกศิษย์ของอาตมาลูกศิษย์จะต้องแสดงตนออกมาเช่นนี้ชัยชนะของอาจารย์สำเร็จได้ด้วยชัยชนะของลูกศิษย์ความตั้งใจแน่วแน่และความทุ่มเทของลูกศิษย์คือปัจจัยชี้ขาดข้าพเจ้าทำความฝันและวิสัยทัศน์ทุกเรื่องของอาจารย์โทดาสำเร็จเป็นจริงแล้วข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ต่อมาโดยอุตสาหะภาคเพียรในทุกเรื่องและต่อสู้อย่างหนักที่สุดบัดนี้ข้าพเจ้าสามารถประกาศโดยไม่หวนเสียใจแม้แต่เรื่องเดียวว่าอาจารย์กับศิษย์ของโซคามีชัยชนะแล้วนี่คือบอกเกิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความภูมิใจของข้าพเจ้าอาตมาคาดหวังมานานแล้วว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแม้ในยามที่กำลังเผชิญพายุแห่งการบีทาพระนิชิเรนไดโชนินก็เขียนด้วยใจที่สงบว่าอาตมาปิติยินดีขอบอกว่าอาตมาคาดหวังมานานแล้วว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นท่านสอนว่าผู้ที่อุทิศชีวิตเพื่อเผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์ควรเตรียมพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่และสอนว่าลูกศิษย์ของท่านควรมีปิติยินดีเมื่อมีความยากลำบากเกิดขึ้นโดยถือว่าเป็นความสงบสุขพวกเราสมาคมโซคาบุกบั่นไปข้างหน้าด้วยเจตนาเช่นนี้ในข้อความนี้พระนิชิเรนไดโชนินดังกล่าวว่าพวกท่านไม่ควรแพ้ความขี้ขลาดท่านประกาศอย่างเข้มงวดว่าผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นลูกศิษย์ของพระนิชิเรนต้องไม่มีใครเป็นคนขี้ขลาดการปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินเรียกการโจมตีของอุปสรรค3 มาร 4ออกมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงนี่คือเหตุผลที่พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่าพวกเราต้องมีความตั้งใจแน่วแน่อย่างมั่นคงว่าพวกท่านแต่ละคนและทุกๆคนพึงมั่นใจอยู่ในส่วนลึกของจิตใจในช่วงวิกฤตของชีวิตความกล้าหาญที่หนักแน่นในการกระทำเปิดหนทางสู่ชัยชนะพลังอันไร้ขีดจำกัดจะหลั่งไหลออกมาเมื่อเราอุทิศตนในการต่อสู้ร่วมกันของอาจารย์กับศิษย์ข้าพเจ้าจะไม่มีวันลืมบทเรียนอันทรงพลังที่เรียนรู้จากอาจารย์โทดะเมื่อวันที่19 พฤศจิกายนคริสตศักราช 1957 ท่านมีกำหนดการเดินทางไปฮิโรชิมะในวันรุ่งขึ้นแต่ด้วยร่างกายที่อ่อนแอและอ่อนแรงอย่างยิ่งจึงไม่อยู่ในสภาพที่จะเดินทางขณะที่นอนบนโซฟาในห้องรับรองของสำนักงานสมาคมโซคาข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านทบทวนพิจารณาแผนการเดินทางของท่านแต่ท่านยืนกรานอย่างหนักแน่นว่าโปรดให้ผมไปเถิด
ในฐานะทูตของพระพุทธผมจะกลับคำในสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้วได้อย่างไรนี่คือความศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่หรือส่วนที่เหลือก็สุดแล้วแต่พระพุทธแม้แต่ขณะที่ต่อสู้อย่างดุเดือดกับขันธมารอาจารย์ผู้มีพระคุณก็เต็มไปด้วยความตั้งใจแน่วแน่และความเร่าร้อนที่จะบากบั่นต่อไปเพื่อเผยแผ่ธรรมไพศาลให้สำเร็จพวกเราอุทิศชีวิตอันล้ำค่าเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลและการทำเช่นนี้ชีวิตเราจะสอดคล้องกับธรรมมหัศจรรย์อันเป็นจังหวะพื้นฐานของจักรวาลตลอดไปตราบนิรันดร์จบกระทั่งทุกวันนี้ข้าพเจ้ายังคงสำนึกบุญคุณอาจารย์ผู้มีพระคุณอย่างไม่มีสิ้นสุดที่ช่วยให้ข้าพเจ้าก่อตั้งเสาหลักแห่งความเชื่อมั่นไว้ในชีวิตพระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่าการอุทิศชีวิตเพื่อสัตธรรมปุณณฤกสูตรเหมือนเอาหินแลกทองหรือเอามูลแลกข้าวการเรียนรู้พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินและอุทิศชีวิตเพื่ออุดมการเผยแผ่ธรรมไพศาลเปลี่ยนแปลงความหมายของชีวิตอาจารย์มาคิงูจิเริ่มปฏิบัติพุทธธรรมเมื่ออายุ57ปีกล่าวถึงประสบการณ์ของท่านเองว่าด้วยความปิติยินดีสุดบรรยายข้าพเจ้าเปลี่ยนวิถีชีวิตที่ดำเนินมาเกือบ60ปีโดยสิ้นเชิงชีวิตเป็นการตัดสินใจอย่างต่อเนื่องบางครั้งเราเลือกเส้นทางชีวิตที่แสวงหาความลึกซึ้งโดยทำงานเพื่อความสุขของตนเองและผู้อื่นตามมหาปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลและนี่คือวิธีที่เรากำลังใช้ชีวิตอันล้ำค่าของเราช่างเป็นการดำเนินชีวิตแห่งการสร้างคุณค่าอันสูงส่งที่รุ่งโรจน์อย่างแท้จริงพระนิชิเรนไดโชนินประกาศว่าอาตมานิชิเรนเป็นบุคคลแรกที่เริ่มเผยแผ่อักษร5ตัวของเมียวโฮเร็งเฮเกียวลูกศิษย์ทั้งหลายของอาตมาจงตั้งขบวนแถวและติดตามอาตมาและแม้จะเรียกตนเองว่าเป็นผู้ถือสารของพระพุทธแต่หากมีความกลัวก็ย่อมเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์ที่สุดจงตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำตามตัวอย่างของอาตมาท่านสอนไว้เช่นนี้อาจารย์โทดะประกาศว่าประชาชนทั้งหลายเผชิญช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังแต่หากอดทนกับช่วงเวลานั้นและข้ามพ้นไปได้ความยากลำบากทั้งหมดจะดูเป็นเรื่องเล็กและไม่สำคัญในภายหลังไม่มีสิ่งใดขัดขวางพลังมหาศาลของธรรมมหัศจรรย์ได้หากยืนหยัดขึ้นอย่างกล้าหาญยามเผชิญหน้าการกระทำของมารด้วยความตั้งใจหนักแน่นที่จะต่อสู้กับมารโดยตรงมารจะรีบล่าถอยไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจงจัดการมารให้กระเด็นไปทุกครั้งเมื่อพวกเราที่ชีวิตต่อมหาปณิธานเดียวกับอาจารย์หัวใจราชสีห์จะผุดขึ้นมาในชีวิตเราหากยังมุ่งแต่ความต้องการและความปรารถนาส่วนตัวอันจำกัดก็ไม่อาจนำพลังนั้นมาใช้ได้จะถูกขังอยู่ในตัวตนที่เล็กและคับแคบฉะนั้นต้องตัดสินใจที่จะหล่อหลอมสภาพชีวิตที่กว้างใหญ่และตั้งมหาปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลไว้เป็นแกนกลางของชีวิตอาจารย์โทดะบรรยายเกี่ยวกับความปิติยินดีของความศรัทธาด้วยคำง่ายๆว่าทุกสิ่งที่เราประสบในชีวิตจะมีความหมายพวกเราตระหนักได้ว่าไม่มีอะไรสูญเปล่าแม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่สุดนี่คือบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของธรรมมหัศจรรย์ธรรมมหัศจรรย์ช่วยให้เราใช้ประสบการณ์ทั้งหมดของเราได้อย่างสร้างสรรค์แม้แต่ประสบการณ์ก่อนจะเริ่มเดินทางการปฏิบัติพุทธธรรมจากจุดยืนของพุทธธรรมไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนินในช่วงเวลาจำเพาะนี้และเข้าร่วมการเคลื่อนไหวเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลสายใยแห่งกรรมของอาจารย์กับศิษย์เป็นนิรันดร์จากมุมมองของชีวิตที่ทอดข้าม3ชาติแห่งอดีตปัจจุบันและอนาคตพวกเราล้วนเป็นมิตรสหายที่มีจิตใจเดียวกันที่เชื่อมโยงกันด้วยสายใยอันลึกซึ้งซึ่งเป็นผู้ที่เลือกมาเกิดในโลกนี้เพื่อเผยแผ่ธรรมมหัศจรรย์พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่าบุคคลผู้ดำรงอยู่โดยครอบคลุมเทวโลกปฐพีและโลกมนุษย์และเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยเรียกว่าราชาหรือแชมเปี้ยน
พวกเราแต่ละคนต้องยืนหยัดขึ้นในฐานะแชมเปี้ยนของมนุษยชาติในครอบครัวสถานที่ทำงานและชุมชนของเราในบทประพันธ์เรื่องปฏิวัติมนุษย์ของอาจารย์โทดะงันแสดงเป็นอาจารย์โทดะตัวละครเอกวัย 45 ปีประกาศในใจว่าบัดนี้ชีวิตของผมได้ถูกตัดสินใจแล้วผมจะใช้ชีวิตเผยแผ่สัทธรรมปุริกสูตรที่มหัศจรรย์ในการอ้างถึงข้อความนี้ครั้งหนึ่งอาจารย์โทดะกล่าวว่าการปฏิวัติมนุษย์ที่แท้จริงหมายถึงการยึดถือความปรารถนาต่อความสุขของปวงสรรพสัตว์ด้วยความเชื่อมั่นว่าพวกเราคือโพธิสัตว์จากพื้นโลกท่านยังกล่าวอีกว่าการมีความแน่ใจในส่วนลึกของชีวิตเกี่ยวกับวิธีที่คุณกำลังจะดำเนินชีวิตของคุณและรู้ถึงภาระหน้าที่ภายในชีวิตคือหัวใจสำคัญของการปฏิวัติมนุษย์ดังที่มหาตะคานทีคริสตศักราช 1869 ถึง 1948 แชมเปี้ยนผู้ยิ่งใหญ่แห่งการไม่ใช้ความรุนแรงชาวอินเดียประกาศว่าหากตื่นตัวตอนนี้ก็ชนะอย่างแน่นอนชัยชนะขึ้นอยู่กับพวกเราสมาชิกฝ่ายผู้ใหญ่ชายท่านคือมิตรสหายของข้าพเจ้าในการต่อสู้เพื่อนผู้สูงส่งและแชมเปี้ยนของมนุษยชาติที่ข้าพเจ้าไว้วางใจที่สุดพวกเรามาร่วมกันบากบั่นต่อไปเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลด้วยความกระฉับกระเฉงและมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นด้วยสืบสานภาระหน้าที่นิรันดร์แห่งอาจารย์กับศิษย์พวกเรามารับประกันชัยชนะของโซคาด้วยความภาคเพียรของตนเองกันเถิดขอให้ท่านทั้งหลายเป็นเสาหลักทองคำที่ไม่พ่ายแพ้จากวารสารไดเบียคุเรงเงะฉบับเดือนมีนาคมคริสตศักราช 2019